นิสัยกำหนดชะตาชีวิตของมนุษย์ทุกคนติดนิสัยชอบเปรียบเทียบเปรียบเทียบปุ๊บทุกทันทีการเปรียบเทียบมักนำไปสู่ความไม่พึงพอใจในชีวิตการเปรียบเทียบมักนำไปสู่เป้าหมายที่รีบร้อนเกินไปการเปรียบเทียบมักนำไปสู่ความรู้สึกไม่พอเพียงขาดแคลนการเปรียบเทียบจะนำพาความสุขออกไปจากชีวิตคุณถ้าคุณยังติดนิสัยนี้นิสัยติดความสมบูรณ์แบบต้องสมบูรณ์แบบก่อนจึงเริ่มลงมือทำอะไรรู้ไว้เถอะว่ามีคนมากมายที่เขาเก่งน้อยกว่าคุณมากมีคุณสมบัติที่น้อยกว่าคุณอีกแต่เขากลับมีชีวิตแบบที่คุณปรารถนาเหตุผลง่ายๆเลยคือเขาลงมือทำทันทีติดนิสัยผัดวันประกันพรุ่งการผัดวันประกันพรุ่งก็เหมือนกับการใช้บัตรเครดิตสนุกกับการใช้จ่ายแต่มาทุกตอนเห็นบินเรียกเก็บหลายคนไม่ได้ทำในสิ่งที่คิดไว้จนเวลาผ่านไปมานานหลายปีน่าเสียดายเวลามากอย่าสูญเสียเวลาชีวิตไปกับการผลัดวันประกันพรุ่งติดนิสัยการล้มเลิกวิธีชัวร์ๆที่จะการันตีความล้มเหลวก็คือการล้มเลิกการอยู่ในเกมที่นานพอจะทำให้คุณนำหน้าคนส่วนใหญ่ติดนิสัยทำงานหลายชิ้นในเวลาเดียวกันไม่ว่าจะเป็นการเขียนอ่านหรือแม้แต่ดูหนังโฟกัสแบบครึ่งๆกลางๆนำไปสู่ผลงานแบบครึ่งๆกลางๆติดนิสัยขี้บ่นการขี้บ่นเหมือนจะไม่มีอะไรรุนแรงแต่เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆคุณทำมันไปเรื่อยๆนั่นหมายความว่าคุณกำลังฝึกสมองให้หาด้านลบในทุกเรื่องติดโทรศัพท์ทุกคนรู้ว่าคืออะไรการติดโทรศัพท์เป็นเรื่องจริงและอันตรายถ้าคุณใช้ไปในทางที่ดีมีประโยชน์ก็ดีไปแต่ถ้าคุณใช้เสพไปในทางลบๆชีวิตคุณอาจจบหรือตกอยู่ในห้วงอันตรายอยากมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จมีความสุขอย่างยั่งยืนต้องเลิกใช้ชีวิตติดความสบายใช้ชีวิตเรียบง่ายมีความพอใจในสิ่งที่ตัวเองมียินดีในสิ่งที่ได้เห็นคุณค่าในสิ่งที่ตัวเองเป็นคนที่มีชีวิตที่เรียบง่ายจะเป็นคนประหยัดมัธยัสถ์ไม่ฟุ้งเฟ้อขยันเรียนรู้พัฒนาตนเองเสมอละเอียดรอบคอบรู้จักพอเพียงรู้จักพอประมาณก้าวที่ดีที่สุดคือก้าวด้วยขาตัวเองอยู่ให้เป็นแล้วจะเห็นความสุขสวัสดีค่ะ